อย่าลืมกด subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆของ Car Culture Thailand นะครับสวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand เหมือนเช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของแก๊งของโจญี่ปุ่นนะครับโจญี่ปุ่นตั้งแต่ยุค 70 ยุค 80 นะฮะมีชื่อกันเรียกกันว่าสไตล์ยังกี้นะครับยังกี้เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มคนซึ่งเขาเรียกว่าจิโกแหละนะยังไม่ถึงขั้นยากุซ่านะครับแต่ก็อยู่ในช่วงอายุแบบมัธยมนะครับมัธยมต้นมัธยมปลายเราคงเคยเห็นกันบ้างจากการ์ตูนนะฮะอย่างการ์ตูนเช่นอะไรนะอีกาอย่างเงี้ยนะเรียกครับว่าอีกาคนผมกลุ่มนี้เขาก็จะมีทรงผมแบบยาวๆอย่างนี้มันปั้นก้อนๆนะฮะแล้วก็แต่งตัวนี่ก็จะใส่ชุดนักเรียนมัธยมจะยาวๆเขาเรียกว่าชุดรบนะชุดออกรบแล้วก็ข้างหลังก็จะมีตัวคันจิต่างๆบุคลิกของกลุ่มนี้เนี่ยก็คือเขาชอบจะมานั่งยองๆนะการนั่งยองๆเนี่ยมันคือการเหมือนกับเป็นพฤติกรรมที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าโคตรเฮี้ยอย่ามองตาได้มั้ยถ้าเธอไม่แคร์ใครแคร์มึงวะคือสุดแย่แบบนั่งนี้ได้ยังไงและที่เขาชอบมานั่งกันก็คือในที่ญี่ปุ่นนะก็คือหน้าดองกี้นะฮะเขามานั่งหน้าดองกี้เนี่ยตอนกลางคืนกันเขาบอกว่านั่งแถวนี้เนี่ยยากุซ่าไม่กวนนะและสามารถจะใช้ข่มขู่และรีดไถชาวบ้านพอจะมีให้ยืมสัก200ฐานะของคนกลุ่มนี้นะครับก็คือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะเราเรียกกันว่าโบโซสุกุนะครับก็คือพวกมอเตอร์ไซค์โบโซก็คือพวกแต่งเหมือนสไตล์ช็อปเปอร์นะฮะแต่ว่าเขาจะมีคาแรคเตอร์คือเขาจะมีเฟนเดอร์หน้าสูงๆนะแล้วก็ไก่เบาะหลังเนี่ยก็จะมีเบาะตั้งๆนะดูในภาพประกอบได้นะครับพ่อแต่งลูกกับตำรวจจับแม่ตายแต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มไคโดเรสเซอร์นะฮะไคโดเรซซิ่งเป็นรถที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งกรุ๊ป5นะครับก็คือเขาเรียกว่ารถซิลูเอตนะก็จะมีสปอยเลอร์มีอะไรต่างๆแต่การทำเนี่ยก็จะดูสไตล์โฮมเมดและเอกลักษณ์พิเศษเขาคือต้องมีเสียงแตรที่เป็นแบบหลักๆของเขาเลยก็คือแตรที่มีทำนองเพลงของ The Godfather เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราไปดูรถของคนไทยที่แต่งสไตล์ยังกี้ไคโดเรสเซอร์กันตามไปดูเลยครับกับเรา Car Culture Thailand ครับรถคันนี้คือรถ Datsun Faraday 240Z นะครับรหัสตัวถัง S30 คันนี้เป็นรถปี 1972 ตกแต่งในแนวโบโซซากุซึ่งเป็นแนวของแก๊งของญี่ปุ่นนะครับในยุค 70 เริ่มจากผมนะครับมีความชื่นชอบในการอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นแนวแก๊งมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับรถรุ่นนี้มีความโดดเด่นเป็นรถที่มีหน้าที่ยาวท้ายที่สั้นแล้วก็มีตัวถังที่เพียวลมมีความเตี้ยซึ่งเห็นตั้งแต่ครั้งแรกก็มีความชื่นชอบสามารถที่จะนำมาตกแต่งในแนวโบโซซากุได้มีความโดดเด่นมากทีเดียวครับคันนี้นะครับยังเป็นเครื่องออริจินอลนะครับ L24 2400cc แต่ผมได้ทำการตกแต่งนะครับโดยการขยายความจุขึ้นเป็น 3,100cc แล้วก็ได้ใส่หัวฉีดที่เป็นแบบลิตรอิสระจากเครื่อง RT26 เพื่อพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยใช้กล่อง ECU ในการคอนโทรลมัน แนวการแต่งแบบโบโซซากุนะครับซึ่งเป็นแนวแก๊งของญี่ปุ่นส่วนมากก็จะเป็นสีสันที่สดใสคาดลายที่ฉูดฉาด
มีชุดแต่งที่เรียนแบบมาจากรถแข่งในยุค 70 และ 80 โดยที่จะเพิ่มความฉูดฉาดมากขึ้นนะครับ โดยปกติก็อาจจะมีถ้อยเสียชี้ฟ้า เราเอาวางออยล์คูลเลอร์ไว้ด้านหน้านะครับ มีการใส่พวกดอกไม้พวกสติกเกอร์ต่างๆ เพิ่มความสวยงามให้มากขึ้น ภายในก็จะแต่งสีสันฉูดฉาดซึ่งคันนี้เมื่อก่อนก็เคยเป็นแบบท่อชี้ฟ้ามาก่อน แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ทำเป็นแบบแนว Silhouette Racing โดยใช้ชุดแต่งเนี่ยนะครับมาจากชุด GTS2 ซึ่งเป็นรถแข่งของรุ่น 240Z เนี่ยในยุคปี 7 ปลายๆวงการโบโซสกุในเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายมากนักนะครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะเฉพาะกลุ่มบางครั้งมันอาจจะดูฉูดฉาดมากจนคนทั่วไปรับไม่ได้ก็จะมีอยู่ประมาณ10 กว่าท่านนะครับที่นิยมชมชอบในแบบนี้ซึ่งไม่เพียงแต่ว่ารถยนต์นะครับเราก็จะมีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นโมโซโซกุก็จะมีเป็นแบบแฟลิ่งใหญ่ๆนะครับยกสูงแฮนด์มังกี้ท่อชี้ฟ้าใส่แตรที่เป็นหลายๆเสียงพวกนี้ก็จะมีกลุ่มที่เล่นอยู่พอสมควรครับดัสสันแฟร์ดี้ 240Z เป็นยุคที่ทางดัสสันเนี่ยนะครับอยากเข้าไปทำตลาดรถสปอร์ตในอเมริกาเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยดัสสันมีแต่รถครอบครัวเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันทางมิสเตอร์เคก็เลยเห็นว่าทางตลาดอเมริกาเนี่ยมีความนิยมชมชอบรถสปอร์ตรูปลักษณ์สวยงามแล้วก็มีเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงก็เลยได้ดีไซน์รถยนต์โดยมีแรงบันดาลใจมาจากJaguar E-Type แล้วก็ใส่เครื่องยนต์ที่เป็น 2,400 ซีซีมีแรงม้าถึง 160 แรงม้าเพื่อที่จะจูงใจให้ชาวอเมริกาหันมาสนใจรถสปอร์ตของทางค่ายญี่ปุ่นซึ่งทางดัสสันก็ได้ประสบความสำเร็จมากมายขายรถได้หลายแสนคันในยุคตั้งแต่ช่วง 6 ปลายๆนะครับจนถึงประมาณสักช่วงยุค 70 ปลายๆครับผมจริงๆที่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเราจะมีเขาเรียกว่าดัสสันสปอร์ตนะครับเรียกว่าแฟร์เรดี้ซึ่งเป็นรถสปอร์ต2ที่นั่งเปิดประทุนคันเล็กๆแต่ว่าทางดัสสันสปอร์ตเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะสมกับตลาดอเมริกาสักเท่าไหร่นะครับทางมิสเตอร์เคก็เลยเริ่มเจเนอเรชันที่เรียกว่าเจเนอเรชันZ หรือว่า Z ที่อเมริกาเขาเรียกกันนะครับในยุคปี 69 ซึ่งเราเรียกตัวถังนี้ว่า S30 นะครับซึ่งก็จะมีตัวถังหลายๆแบบมีทั้งแบบหน้าสั้นหน้ายาวซึ่งเราเรียกแบบว่า G-Nose นะครับแล้วก็มีตัวถังที่เป็นแบบ 2+2 ที่นั่งก็จะตัวถังจะยาวกว่านี้นิดนึงคันนี้เป็น2ที่นั่งนะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วก็จะมีรุ่นพิเศษอย่างเช่นรุ่น Z432 นะครับซึ่งเป็นเครื่อง 2,000cc Twin Cam ที่ยกมาจากตัวSkyline GTR นะครับจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันซึ่งมีรอบที่จัดนะครับและแรงม้าที่สูงและนิยมเอาไปทำการแข่งขันมากครับ Twin Cam นะครับ4 วาล์ว 3 คาร์บูเรเตอร์เลยใช้รหัสที่เรียกว่า Z432 ดังนั้นครับผมโอคุมิขับ RT มากับรถยนต์ดัสสันแฟร์เรดี้ 240Z ครับ